ัสดีค่ะน้อยอยู่ร้านข้าวเมาข้าวฟ่างค่ะสวยมากขอบอกดอกไม้ต้นไม้ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะร่มรื่นมากเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะบรรยากาศตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะมีต้นไม้ใหญ่มากเป็นสวนป่าในจินตนาการจริงๆนะคะสวยมากเห็นแล้วแบบว่าตกหลุมรักเดี๋ยวเข้าไปในร้านกันนะคะโดมในป่าเนาะเหมือนป่าอเมซอนว่าจะน้อยชอบดอกไคเดนเยมากเลยนะคะสวยมากพยายามปลูกที่บ้านแต่ว่าไม่ได้สวยแบบนี้อันนี้คือทางเดินไปห้องน้ำนะคะยังไม่ปวดหรอกแต่เราเดินมาแล้วเข้าไปเลยดีกว่าอันนี้คือทางเดินไปน้ำตกนะคะ